มีนาฬิกาเยอะมากขนาดนี้คุณลองมาดูนะครับว่าถ้าคุณไม่รู้วิธีการใช้ผมจะมีวิธีการแนะนำในวิดีโอนี้ได้เลยครับสวัสดีครับผมชื่อเล็กมโนนะครับวันนี้เรามาดูนาฬิกาบนโต๊ะของผมนะครับมันจะมีสักกี่เรือนกันนะนาฬิกาไม่ว่าจะมีกี่เรือนเนี่ยฟังก์ชันของเราเนี่ยถ้าคนบุคคลหนึ่งจะมีนาฬิกาหลายเรือนคุณก็จำเป็นที่จะต้องมีฟังก์ชันที่แตกต่างกันไปนะครับแต่สมัยนิยมตอนนี้คือนาฬิกาที่เป็นฟังก์ชันออโตเมติกนิยมสุดๆเลยออโตเมติกนั้นประกอบไปด้วยฟังก์ชัน GMT จับเวลาฟังก์ชัน Complicate ต่างๆรวมถึงฟังก์ชันที่เป็น Power Reserve และนาฬิกาที่ถูกผลิตขึ้นมาเพื่อให้มีกลไกสำรองพลังงานที่มากที่สุดในปัจจุบันเนี่ยทำได้ถึงประมาณ3วันนะครับแค่3วันนะแต่ที่จริงเราก็มากโขแล้วนะครับเรามาดูกันว่านาฬิกาสักเรือนหนึ่งถ้าเราหยิบมันขึ้นมาอันนี้เป็น GMT นั่นแหละครับเราเรียกกันว่าเป๊ปซี่นาฬิกาเป๊ปซี่นั้นมีฟังก์ชันของการทำงานที่มี power reserve ประมาณ70ชั่วโมงนะฮะแต่ถ้าคุณใส่มันแบบวางไว้แล้วก็อีกวันหนึ่งไปใส่นาฬิกาเรือนอื่นแสดงว่าคุณสามารถหมุนนาฬิกาเนี่ยได้ประมาณแค่3เรือนถูกไหมฮะแต่ถ้าคุณมีนาฬิกามากกว่านั้นล่ะคุณจำเป็นต้องมีตัวช่วยเยอะแยะไปหมดเลยเพราะฉะนั้นนาฬิกาเรือนหนึ่งถ้าคุณจะต้องเข้าใจฟังก์ชันของมันเนี่ยคุณก็ปวดหัวกับมันแล้วนะครับถ้าคุณเข้าใจ GMT เมื่อกี้ที่ผมพูดนะและคุณมีนาฬิกาฟังก์ชันโครโนกราฟอีกหลักคุณแค่เรียนรู้วิธีการทำงานของนาฬิกาบางทีคุณก็สับสนแล้วนะครับแต่ว่านาฬิกาของเรานะครับถ้าคุณจะใช้มันให้มันเวิร์กนั่นหมายถึงว่าคุณต้องลดทอนการสึกหรอกับนาฬิกาที่คุณมีให้ได้ด้วยนะครับนาฬิกาเรือนหนึ่งนะครับโดยส่วนใหญ่ถ้าเป็นแบรนด์ดีแบรนด์ดังมันจำเป็นที่คุณจะต้องเข้าใจวิธีการใช้งานและโดยมากแล้วมันจะมากับเม็ดมะยมประเภทขันเกลียวนะครับการขันเกลียวเนี่ยมันเป็นประเภทของการสึกหรอคือเรียกว่านาฬิกาสักเรือนหนึ่งนะครับที่คุณมีอยู่เนี่ยสิ่งที่มันจะสึกหรอโดยธรรมชาติของมันคือ1เม็ดมะยมนะครับอันนี้สึกหรอได้ง่าย2เป็นประเภทของกระจกซับไฟร์คือคุณใช้บางครั้งเนี่ยมันเกิดอุบัติเหตุโดยที่ไม่ตั้งใจครับก็ทำให้กระจกเนี่ยเป็นรอยคือพวกนี้ถูกปรับเปลี่ยนได้แต่เมื่อไรก็ตามนะครับที่คุณไม่รักษานาฬิกาหรือว่ามันอุบัติเหตุเมื่อไหร่เสียเงินแน่นอนนะครับเม็ดมะยมเนี่ยทำไมผมถึงพอยต์ว่าเม็ดมะยมเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญเนื่องจากว่านาฬิกาไม่ว่าคุณจะใช้แบรนด์ดังมากแค่ไหนก็ตามนะครับเป็นค่าใช้จ่ายที่ตามมาโดยที่คุณไม่รู้ตัวยกตัวอย่างเช่นถ้าคุณนำนาฬิกาเรือนหนึ่งนะครับมาใส่อยู่บ่อยๆแบบนี้และคุณต้องปรับขันเกลียวมันบ่อยๆนะครับคุณรู้ไหมฮะว่าบางทีเราขันเกลียวนะแล้วมันปีนเกลียวครับคุณจะต้องเสียเงินเกิน 20,000 เวลาคุณจะต้องปรับเปลี่ยนเม็ดมะยมนะครับคุณจะต้องเจอโอเวอร์ฮอลเครื่องด้วยคุณจะต้องเจอสเต็ปที่ตามมาสรุปแล้วคุณต้องเจอประมาณ500,000เป็นอย่างน้อยเพราะฉะนั้นการเซฟการสึกหรอเนี่ยเป็นเรื่องที่คุณจำเป็นต้องเข้าใจและเข้าถึงให้ได้นะครับแต่ว่าอันนี้แหละเดี๋ยวผมจะมีตัวช่วยเป็นตัวช่วยอันนี้ครับเฮ้ยนี่เล็กมโนพรีเซนต์ Astronomia X1 เห็นกล่องแบบนี้ไม่ใช่กล่องขนมเค้กนะสีมันวาวมากเลยเป็นตู้หมุนออโตเมติกหรือเป็นกล่องหมุนออโตเมติกคือเป็นกลไกประเภทหนึ่งที่ถูกพัฒนามาเพื่อให้เหมือนกับกลไกไจโรทูบิยองอันนี้เป็นแพ็กเกจที่ผมชอบมากเลยเนียบและไฮมากเลยนะครับเปิดมาไม่เจออะไรมากหรอกครับเจอของที่ผมเอาออกมาแล้วและผมอยากจะให้ดูว่าอันนี้คือยี่ห้อ Piguet & Son คุณรู้ไหมครับว่ากลไกไจโรทูบิยองเนี่ยมันเป็นนวัตกรรมของมนุษย์โลกเลยนะครับที่ทำให้มันมีการหมุนตัวเองเป็นหลายแกนนะแล้วก็ถูกจำลองอันเนี้ยเข้ามาอยู่ในตู้หมุนหรือกล่องหมุนเดี๋ยวเปิดให้ดูก่อนนะครับตู้หมุนอันนี้มีวัสดุที่ดีมากเลยวัสดุของเขาเนี่ยผมจะเปิดยกขึ้นมาให้ดูนะครับ
แก้ววันนี้เราจะเห็นว่ามันมีความใสแหละมันคือแก้วนะแต่ว่าฐานของเขาเนี่ยเป็นอลูมิเนียมนะครับแล้วก็ทำการเคลือบสีเป็นสีดำไม่ใช่เป็นไม้หรือเป็นพลาสติกนะมีความเนี๊ยบมากเลยนะครับเพราะว่าผมเอามือลูบเนี่ยมันจะสั่นๆที่มือด้วยนะคือสัมผัสของเขาดีมากนะครับและที่สำคัญคือกลไกของเขาเนี่ยจะถูกใส่อยู่ในด้านล่างนะครับและก็หมุนด้วยสแตนเลสสตีลที่เป็นระดับของการขัดเงาหมุน3แกนอันนี้แหละที่ผมเรียกว่ามันเป็นไจโรทูบิยองนะครับเป็นการจำลองออกจากนาฬิกามาทำให้มันดูเหมาะสมกับนาฬิกาของเรานะครับวิธีการทำงานของเขาเนี่ยมันจะเดิน2นาทีนะครับและหยุดหมุน8นาทีหมายความว่าหมุนตามเข็มนาฬิกาและหยุดสลับกันไปแบบนี้นะครับแต่ถ้าคุณหมุนสวิตช์มันกลับทางมันจะเป็นการหมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับแล้วก็หยุดอีก8นาทีอีกฟังก์ชันหนึ่งคือหมุนตามเข็มนาฬิกา1นาทีและทวนเข็มนาฬิกาอีก1นาทีพร้อมกับหยุด8นาทีมันง่ายแบบนั้นนะครับวิธีการทำงานของเขาไม่มีอะไรมากครับเมื่อคุณเปิดฝาครอบแก้วออกมาแบบนี้คุณจะเห็นกลไกของการทำงานของเขานะครับที่ผมได้เอานาฬิกาสุดลักสุดห่วงของผมนะครับเป็น Rolex Oyster Datejust ตัวเรือนเขาเป็น 41 มิลนะฮะก่อนที่ผมจะนำมันออกมานะครับผมจะทำให้มันหยุดก่อนจากนั้นจึงดึงมันออกมานี่นาฬิกาผมก็ว่าสวยนะครับแต่ว่าไจโรตัวนี้สวยกว่ามีทริคนิดนึงครับวิธีการใส่เนี่ยใส่ง่ายมากแล้วก็เขาคิดแบบฉลาดมากเลยคือการเอาเขี้ยวตรงนี้นะครับเข้ามาใส่ให้ขนานกับแกนของเขาเมื่อใส่แล้วเนี่ยผมจึงจะบิดเล็กน้อยให้มันยึดตัวเองเฮ้ยอันนี้เจ๋งว่ะคิดได้ยังไงโอเคไหมครับจากนั้นเนี่ยไม่ต้องทำอะไรอีกแล้วนะครับคือครอบแก้วเข้าไปโดยปกติมันก็จะดูดตัวมันเองนะครับจากนั้นผมก็จะหมุนสวิตช์ไปตามตำแหน่งที่เมื่อกี้ผมพูดว่ามันมี3จังหวะนะครับเพราะฉะนั้นผมก็จะนั่งดูนาฬิกาของผมด้วยความชื่นมื่นและชื่นชมกับความสวยงามเนื่องจากว่ามันหมุน3แกนไงมันเลยมีการสะท้อนแสงด้วยแก้วของตัวมันเองและนาฬิกาของผมเนี่ยมันก็จะเฉิดฉายออกมาด้วยลำแสงที่แบบสวยงามมากเลยนะครับในเมื่อเรามาทำความรู้จักเกี่ยวกับนาฬิกาเมื่อกี้ที่พูดไปและก็ Astronomia X1 นี้สุดท้ายแล้วมันจะเป็นวิธีการใช้งานต่างหากล่ะว่าถ้าคุณมีนาฬิกาไม่ว่ามันจะมากเท่าไหร่ก็ตามนะครับอาจจะมีนาฬิกาสักเรือนหนึ่งของคุณนะครับที่มันจำเป็นต้องได้รับการหมุนอย่างต่อเนื่องคุณอาจจะใช้มันน้อยแต่เป็นนาฬิกาที่คุณรักคุณเอามาเข้าเครื่อง Astronomia เนี่ยผมคิดว่าก็จะเหมาะสมนะอย่างไรก็ตามนาฬิกาของคุณเรือนอื่นๆนะครับถ้าคุณไม่ได้นำมาเข้าเครื่องคุณจำเป็นต้องใช้มันโดยสม่ำเสมอไม่ใช่ว่านาฬิกามันจะนอนเซฟแล้วดีนะครับมันจะทำให้นาฬิกาของคุณต้องโดนล้างเครื่องเพราะฉะนั้นการล้างเครื่องก็มีค่าใช้จ่ายใช้นาฬิกาให้มันเหมาะสมนะครับแล้วก็ใช้อุปกรณ์เป็นตัวช่วยอันนั้นคุณเป็นคนที่เลือกได้นะครับว่าของที่คุณนำมาบวกกับนาฬิกาของคุณเนี่ยมันจะเป็นอย่างไรอันนี้มันเป็นรายละเอียดที่เมื่อกี้ผมได้พูดไปนะฮะอย่างไรก็ตามใช้นาฬิกาอย่างมีความสุขนะครับแล้วก็เลือกสรรสิ่งที่นำเข้ามาประกอบควบคู่กับการใช้งานและใช้ชีวิตของเราให้มีความสุขสมกับคำว่าLuxury ที่มันอยู่ในมือของคุณด้วยเช่นกันสำหรับคนที่สนใจในกล่องหมุนออโตเมติกกล่องนี้นะครับมันมีนามว่า Piquet & Son นะครับรุ่นของเขาคือ Astronomia X1 ถ้าคุณสนใจคุณเข้าไปที่ www.piquetandson.com นะครับและนำส่วนลดเข้ามาหาตัวคุณด้วยโดยการกรอกโค้ดเข้าไปดังนี้นะครับหวังว่าคุณจะชอบในวิดีโออันนี้นะครับเพราะว่าผมนำเสนอสิ่งที่ดีเข้ามาควบคู่กับวิธีการใช้งานไม่ว่าคุณจะมีนาฬิกาสักกี่เรือนก็ตามนะครับอุปกรณ์การใช้งานสิ่งที่มันควบคู่กันอันนั้นมันเป็นสิ่งที่คุณต้องดูแลและคุณต้องจัดหามาให้กับตัวคุณด้วยนะครับและสิ่งสุดท้ายอย่าลืมเล็กมโนนะครับกดไลค์กด Subscribe ให้กับผมด้วยแล้วพบกันในตอนต่อไป